ประเดิมเจ้าเจิ้นป่งพระเอกที่แสดงได้จัดจ้านดุเดือดกระแทกใจเจียเจียและสาวๆหลายคนเลยทั้งหล่อทั้งเท่เหวี่ยงบ้างหวานบ้างแสบๆคันๆดูไม่เคยเบื่อเลยวันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์จีนที่ไปตามเก็บให้ครบคอลเลกชันกันค่ะปี 2024 ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Love You หรือรักเธอส่วนชื่อภาษาจีนคือลู่จ่งสือหัวปู้หลีค่อนนางเอกรับบทโดยเติ๋งชีวินเป็นแนวแต่งงานก่อนรักที่หลังเรื่องย่อก็คือเธอกำลังจะเริ่มงานใหม่ในแอฟริกาแต่บังเอิญได้พบกับ CEO ลู่และมีเหตุการณ์ที่นำไปสู่การแต่งงานซึ่งการแต่งงานครั้งนี้ย่อมจบลงด้วยการหย่าร้างพวกเขาตกลงกันจะหย่าร้างกันอย่างลับๆหลังจากครบกำหนดแต่เมื่อเธอได้พบกับเขาเธอก็ตกหลุมรักเขาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือแสงจันทร์สีขาวของนายฟู่ช่างหวานและดุร้ายส่วนชื่อภาษาจีนคือฟู่จงเต๋อไปย่วยกวางย่องเถียนย่องเหย่นางเอกรับบทโดยหวังจื้ออีเป็นแนวรักแรกหนคืนเรื่องย่อก็คือเพราะปานผีเสื้อเฉียวมู่หวานและฟู่หยุนถิงจึงได้พบกันและแต่งงานกันอย่างหวานชื่นหลังจากทวงคืนอำนาจของตระกูลเธอคิดว่าทุกอย่างจะจบลงแต่เธอไม่คาดคิดว่าเบื้องหลังปานผีเสื้อนั้นคือการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างคนสองคนเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Interview Day Best Cover ส่วนชื่อภาษาจีนคือเมียนชื่อตันเทียนเฉิงเลอเย่จงซินเจียนฉงนางเอกรับบทโดยซือเจียลี่เป็นแนวรักแรกหวนคืนเรื่องย่อก็คือเฉินตัวและเย่จิงเฉินเติบโตมาด้วยกันในฐานะคนที่สนิทมากในวัยเด็กในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าครั้งหนึ่งเฉินเคยช่วยชีวิตเย่ไว้และด้วยความกตัญญูเย่จึงมอบแหวนให้เธอพร้อมสัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอในอนาคตแต่ทั้งคู่ต้องแยกทางกันและขาดการติดต่อเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่เพื่อให้ได้เงินเดือนสูงเฉินตัวจึงปลอมตัวเป็นผู้ชายและกลายมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเย่จิงเซินเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือลูกน้อยจากสวรรค์และสุดยอดสามีส่วนชื่อภาษาจีนคือเทียนเซี่ยงเหมิงเป่าฉันฮุนเหล่ากงซื่อต้าเหล่านางเอกรับบทโดยเกอเสี่ยวซีเป็นแนวครอบครัวเรื่องย่อก็คือเซี่ยคานคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวพบกับกู้หยู่หมิงแรงงานข้ามชาติที่ดูธรรมดาในงานนัดบอร์ดน่าประหลาดใจที่ทั้งคู่ต่างมีลูกอายุ6 ขวบจึงตัดสินใจแต่งงานกันแต่ชีวิตสมรสกลับไม่สงบสุขอย่างที่คิดกู้หยู่หมิงซ่อนตัวตนและค่อยๆปรากฏขึ้นเรื่องราวอบอุ่นหัวใจเกี่ยวกับความรักความผูกพันในครอบครัวและตัวตนกำลังถูกเปิดเผยเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือคุณกงสมบัติทั้ง6ทำลายบ้านอีกแล้วส่วนชื่อภาษาจีนคือกงจงหนีเจียเลี่ยวเป่าโย่ชัยเจียเหลอนางเอกรับบทโดยจางจึ้งหยีเป็นแนวครอบครัวเรื่องย่อก็คือ6 ปีก่อนเลิ่งซินเย่ได้รับการวินิจฉัยผิดพลาดว่าเป็นมะเร็งหลังจากถูกทิ้งในงานแต่งงานเธอจึงสั่งให้นายแบบใช้มาค้างคืนด้วยและต่อมาก็พบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกแฝด6 ปีต่อมาเธอเลี้ยงลูก6 คนเพียงลำพังและด้าวเป่าได้พบกับกงฉินอี้ผู้เป็นพ่อที่ร่ำรวยแต่เรื่องซินเย่ไม่เห็นด้วยและต่อสู้เพื่อปกป้องลูกคนอื่นๆเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Steal the Heart Sweet Wife หรือขโมยหัวใจเมียสุดที่รักส่วนชื่อภาษาจีนคือโทซินเถียนชีนางเอกรับบทโดยหลี่เคออีเป็นแนวคอมเมดี้โรแมนต์ดราม่าเรื่องย่อก็คือสายลับหยันเสี่ยวซิงบังเอิญไปขโมยไพลินที่ตกทอดมาจากตระกูลเย่เซียนจึงยอมรับเงื่อนไขอันโหดร้ายและกลายเป็นภรรยาตามสัญญาของเย่เฉินในคืนสาบานแต่งงานหยันเสี่ยวซิงใช้การล่องหนขโมยไพลินแต่เนื่องจากความไม่มั่นคงของการล่องหนเธอจึงแทบจะเปลือยกายต่อหน้าทุกคนเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Cool and Sassy Mommy หรือคุณแม่สุดเท่และแซ่บส่วนชื่อภาษาจีนคือชูยี่โฮต้าเหล่ามามี่ซาเป้าเฉินเฉียวนางเอกรับบทโดยเจ้าหุยหนานเป็นแนวนางเอกแกร่งเรื่องย่อก็คือหนานอีสืบทอดมรดกจากมารดาและมีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมน่าเสียดายที่เธอยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจถึงความชั่วร้ายในธรรมชาติของมนุษย์เธอถูกลูกสาวนอกสมรสของบิดาใส่ร้ายจนเสียความบริสุทธิ์และให้กำเนิดลูกชายฝาแฝด2 คน และบิดายังบังคับให้เธอรับผิดและโทษจำคุก 5 ปีต่อมา นานอีถูกบิดาบังคับให้แต่งงานเข้าสู่ตระกูลซืออีกครั้งเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือ
เธอตื่นจากการหลับไหลส่วนชื่อภาษาจีนคือท่าชงเฉินซุยจงสิ่งไหลนางเอกรับบทโดยมึ่งหน้าเป็นแนวระทึกขวัญเรื่องย่อก็คือ3 ปีก่อนเฉินมู่ฉีประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และกลายเป็นคนไร้หัวใจเธอได้รับการดูแลจากสามีแต่สามีกลับไม่เพียงแต่นอกใจแต่ยังทำร้ายเธออีกด้วยเขาไม่รู้เลยว่าเฉินมู่ฉีมีสติสัมปชัญญะเพียงเล็กน้อยและมองเห็นทุกสิ่งต่อมาเธอตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวว่าสามีจะฆ่าเธอจึงแสร้งทำเป็นตาบอดและต่อสู้กับสามีและเมียน้อยผู้ชั่วร้ายอย่างกล้าหาญเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือ เด็กสาวที่ถูกทิ้งกลับมาอย่างรุ่งโรจน์และทางครอบครัวก็เสียใจ ส่วนชื่อภาษาจีนคือที่หนี่หลงเย่ากุยหลายเฉวนเจียโตโฮ่หุยเลนางเอกเนี่ยรับบทโดยฉุยรั่วถง เป็นแนวลึกลับสืบสวน เรื่องย่อก็คือ อยู่เป้ยเปยถูกพ่อของเธอ อยู่เจิ้งทอดทิ้งกลางน้ำท่วมตั้งแต่อายุ6 ขวบ เธอได้รับการช่วยเหลือโดยเฟิงเฉิงอยู่โดยบังเอิญ แต่เธอเห็นเฟิงเฉิงอยู่ถูกอยู่เจิ้งทำร้ายจนกลายเป็นผัก เธอจึงคิดว่าเขาถูกพ่อส่งมา เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องแปลไทยคือภรรยาตั้งกฎบ้านไว้100 ข้อ ส่วนชื่อภาษาจีนคือเป้าเก้าซือจงฟูเหรินดิ้งเล่ออี้ไปเถียวเจียกุยนางเอกรับบทโดยจังจิ้นอีเป็นแนวดราม่าเรื่องย่อก็คือจินหมินถูกวางยาจนตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจและถูกไล่ออกจากบ้าน5 ปีต่อมาจินหมินกำลังขายผลไม้ในชนบทพร้อมกับลูก3 คนซือหยานตามหาผู้หญิงคนนี้มาตลอดแต่จินหมินเข้าใจผิดคิดว่าซือหยานเป็นพ่อค้าผลไม้เหตุการณ์ทำให้ซือหยานเสียความทรงจำซือหยานกับประธานบริษัทเทียนเฉิงกรุ๊ปสัมพันธ์กันอย่างไรนะเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์โด่งดังในเมืองหลวงส่วนชื่อภาษาจีนคือห่าวยินเจียวชีหมิงต้งจิงเฉิงนางเอกรับบทโดยชูอู่เป็นแนวโรแมนต์ดราม่าเรื่องย่อก็คือหลี่ซือเหยาบังเอิญไปค้างคืนกับเซินเทียนหลินประธานบริษัทเซินกรุ๊ปเส้นด้ายแดงแห่งโชคชะตาพันเกี่ยวกันตั้งแต่นั้นมาในเวลานั้นเซินเทียนหลินกำลังป่วยมีบุตรยากและหลี่ซือเหยาก็ตั้งครรภ์อย่างน่าอัศจรรย์เพื่อที่จะชนะเงินโบนัส 10,000 ล้านสำหรับการมีลูกเรื่องราวความรักสุดโรแมนติกและน่าตื่นเต้นจึงเริ่มต้นขึ้นเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Mr. Bo Madame Sold You for Money หรือคุณโบภรรยาขายคุณเพื่อเงินส่วนชื่อภาษาจีนคือโอเย่โฟเหรินป่าหนินไม่เหล่อคว้านเฉียนฮว่านางเอกรับบทโดยหวังเสี่ยวยี่เป็นแนวโรแมนต์ดราม่าเรื่องย่อก็คือเซินซือยี่ลูกสาวผู้ไร้ค่ากำลังนอนอยู่บ้านและถูกพ่อแม่ไล่ออกไปพึ่งพาตัวเองเซินซือยี่ได้รู้ว่าลุงของเพื่อนสนิทกำลังหาภรรยาและให้เงินเดือนสูงเธอจึงรีบไปสัมภาษณ์งานทันทีและในที่สุดก็ได้ใบทะเบียนสมรสแม้จะต้องแลกมาด้วยเงินเดือนสูงก็ตามเธอคิดว่าตัวเองสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระได้แต่เธอไม่คาดคิดว่าม่านแห่งความรักอันซ่อนเร้นจะค่อยๆเผยออกมาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือแม่สื่อตัวน้อยตกสวรรค์ส่วนชื่อภาษาจีนคือเทียนซื่อเสี่ยวหงเหนียงจงฉายหนีเจ้าชั่วฟู่เหรินเลอนางเอกรับบทโดยชื่อเย่เย่เป็นแนวแฟนซีโรแมนซ์เรื่องย่อก็คือเหยียนชิงชิงบังเอิญไปพัวพันกับเสินจือและใช้ชีวิตอยู่กับเขาอย่างไม่คาดคิดหลังจากพลังวาดมนต์ของเธอหมดลงและเธอกลายเป็นมนุษย์เธอจึงเข้าร่วมบริษัทของเสินจือและเริ่มงานเป็นเลขานุการเธอค่อยๆตกหลุมรักเสินจือแม้จะมีเรื่องราวพลิกผันมากมายแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Richest Woman หรือผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดส่วนชื่อภาษาจีนคือฉันฮุนชีเจ๋อชื่อเจอโฉฟู่นางเอกรับบทโดยโกะยื่อซีเป็นแนวโรแมนต์ชั่วค่ำคืนเรื่องย่อก็คือระหว่างกิจกรรมสร้างทีมนางเอกได้รู้ว่าแฟนหนุ่มของเธอทำงานบางอย่างโดยมีเจ้านายดูแล
ระหว่างที่เถียงกัน เธอล้มลง และเผลอเปิดระบบคิดค่าเสื่อมราคา ราคาสินค้าในตลาดโลกลดลง นางเอกกลายเป็นมหาเศรษฐี หลังจากคืนที่แสนไร้สาระก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Serious Captain and Lucky Wife หรือกัปตันสุดจริงจังและภรรยาผู้โชคดี ส่วนชื่อภาษาจีนคือเหลิงเมี่ยนจีจังเตอหาวยุ่นเถียนชีนางเอกรับบทโดยหลี่เย่อเชียนเป็นแนวโรแมนต์ชั่วข้ามคืน เรื่องย่อก็คือเซินอึ้นซินผู้สูญเสียความทรงจำหลังจากถูกวางยาและมีเพศสัมพันธ์กับกู่จุนถิงทายาทการบินของกู่4 ปีต่อมาเพื่อช่วยลูกชายที่กำลังเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว เธอจึงถูกบังคับให้มีความสัมพันธ์กับตระกูลกู่และตั้งครรภ์อีกครั้ง เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Deep as the Sea Love Become Empty หรือรักที่ลึกซึ้งจบลงด้วยความว่างเปล่า ส่วนชื่อภาษาจีนคือ ฉิงซืนซื่อหายจงเฉินคง นางเอกรับบทโดย หันอยู่ทง เป็นแนวดราม่าหักหลัง เรื่องย่อก็คือบ้วยหรานที่ไม่เชื่อในความรักจนกระทั่งสู้หนวปรากฏตัวขึ้น ความสัมพันธ์ของเขาเต็มไปด้วยความหลงใหลและมั่นคง จนในที่สุดเธอก็ตกหลุมรัก แต่เพียง3 ปีหลังแต่งงาน สู้หนวก็นอกใจเพราะทนความน่าเบื่อหน่ายของชีวิตสมรสไม่ได้ หลังจากที่บ้วยหรานรู้เรื่องนี้ เธอจึงตัดสินใจเข้าร่วมกันวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของมันดาอย่างแน่วแน่ก่อนเสียชีวิต โดยแช่แข็งเทคโนโลยีของมนุษย์กลายเป็นตัวทดลองทางวิทยาศาสตร์และหายตัวไป เรื่องถัดไปปี 2025 ชื่อเรื่องแปลไทยคือปลาคาร์ฟตกสวรรค์คุณพ่ออย่าใจร้ายเลย ส่วนชื่อภาษาจีนคือเทียนเจียงจินหลี่เตี้ยตี้เปียช่งหล่ะนางเอกรับบทโดยฉีแตนเป็นแนวแฟนตาซีโรแมนซ์เรื่องย่อก็คือจินหลี่เป็นหมออัจฉริยะอายุ10 ขวบผู้สามารถทำนายดวงชะตาได้และมีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมด้วยความโลภของเธอทำให้อาจารย์ทั้ง8ล้มละลายและถูกอาจารย์เสี่ยวป้าบังคับให้ลงจากภูเขาไปหาแพะรับบาปทันใดนั้นจินหลี่ก็จำคนผิดเพราะตาบอดสีจึงบูชาหลี่ทิ้งเฉินเทพผู้ดุร้ายแห่งหยุนเฉิงและปีศาจที่มีชีวิตบนโลกเป็นบิดาของเธอซึ่งก่อให้เกิดเรื่องร้ายสาระมากมายจินหลี่รักษาพิษของหลี่ทิ้งเฉินและนำหลี่ทิ้งเฉินและอาจารย์เซียวป้ามาพบกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือโชคดีปีงูการพบเจออันน่าอัศจรรย์ส่วนชื่อภาษาจีนคือเฉอเหนียนต้าจีจือเทียนเจี้ยงฉีหยวนนางเอกรับบทโดยปาวจินนี่เป็นแนวแฟนตาซีคอมเมดี้นางเอกแกร่งเรื่องย่อก็คือซูซูอัจฉริยะแห่งนิกายเสวียนเมินผู้ซึ่งมีแนวโน้มสูงที่จะเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดใน3 ภพได้บังเอิญเดินทางไปยังนิยายแมรี่ซูอันแสนดราม่าและกลายเป็นคู่ครองหญิงผู้โชคร้ายที่ได้แต่งงานกับฉินเฟยพระเอกหลังจากที่ซูซูเดินทางไปถึงนิยายเรื่องนี้เธอได้ใช้พลังเหนือธรรมชาติตบหน้านางร้ายด้วยวิธีต่างๆมากมายครอบครัวของฉินเฟยได้ยินความคิดของซูซูโดยไม่คาดคิดด้วยการฟังความคิดของซูซูตระกูลฉินจึงค่อยๆมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเสินซินเหยานางเอกคนเดิมและในที่สุดก็ตกหลุมรักซูซูเธอยังได้กำจัดนางร้ายคนนั้นจนหมดสิ้นและแต่งงานกับฉินเฉอลุงของนางร้ายคนนั้นเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคืออวยพรให้ทุกครอบครัวดอกไม้ประจำโรงงานที่กลุ่มชื่นชอบนำพาความมงคลมาให้ส่วนชื่อภาษาจีนคือฝูเต้าว่านเจียถวนฉงชังฮวาเชี่ยนเฉียงรุ่ยนางเอกรับบทโดยจังหลัวเฉินเป็นแนวนางเอกถูกกลั่นแกล้งน่าสงสารเรื่องย่อก็คือเฮอซี่หวานผู้ถูกบังคับให้ออกจากโรงเรียนเดิมทีเธอต้องการเพียงแค่สมัครงานพาร์ทไทม์แต่กลับถูกตามไล่เรากับกระต่ายขาวตัวน้อยแถมยังตั้งครรภ์แผด3ในชั่วค่ำคืนมีข่าวลือว่านายฮั่วในเมืองหลงนั้นเย็นชาไร้ความปราณีและเกลียดชังผู้หญิงอย่างที่สุดแม้กระทั่งความเป็นไปได้ที่ตระกูลของเขาจะสูญสิ้นแต่เขากลับควบคุมความปรารถนาอันหวงแหนในตัวเธอไม่ได้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Love Comes After Having Children หรือเด็กน้อยน่ารักเหนือธรรมชาติอายุ4 ขวบครึ่งส่วนชื่อภาษาจีนคือเฉวียนยิเสเหมิงเป่าซื่อซ่วยป้านนางเอกรับบทโดยหวังหรูเว่ยเป็นแนวแฟนตาซีดราม่าเรื่องย่อก็คือหลังจากสูญเสียลูกชายไปอย่างกระทันหันพลังเวทมนต์ของหลินเย่ก็ถูกทำลายลงบังคับให้เธอต้องล่าถอยจากภูเขาเธอได้พบกับเสี่ยวเป่าซึ่งนำพาเขามาสู่ตระกูลเจียง
เธอพยายามแก้ไขวิกฤตของตระกูลเจียงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่กลับถูกหลิวอี้อินใส่ร้ายระหว่างที่เธอใช้เวลาอยู่กับเจียวจินฮั่นเธอเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับเขาและค้นพบว่าเสี่ยวเป่าคือลูกชายของเธอเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Love is forbidden in marriage หรือไม่มีความเมตตาในชีวิตสมรสส่วนชื่อภาษาจีนคือฮุนบู่หลงฉิงนางเอกรับบทโดยเมืองหน้าเป็นแนวการแต่งงานที่ปราศจากความรักเรื่องย่อก็คือซ่งซูถงเพิ่งกลับถึงบ้านแต่กลับต้องมาพบกับโม่หันเฉิงศัตรูคู่แค้นของเธอด้วยความเกลียดชังที่ฝังรากลึกพวกเขาดูถูกเหยียดหยามกันอย่างเปิดเผยแต่ในใจลึกๆแล้วพวกเขากลับรู้สึกเจ็บปวดต่อกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Waiting for You in the Future หรือวันแห่งความรักส่วนชื่อภาษาจีนคือจินรื่อจือฉือเรื่อเลี่ยนนางเอกรับบทโดยเชิงอีเจียเป็นแนวความสัมพันธ์เรื่องย่อก็คือทนายความคนใหม่ถูกใส่ร้ายและทนายความที่กลับมาจากฮ่องกงก็เข้ามาช่วยเหลือเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Unexpected Crazy Barking หรือคุณโบเลิกแกล้งได้แล้วเมียคุณหนีไปแล้วส่วนชื่อภาษาจีนคือปัวเช่าเปียจวงเลอฟู่เหรินเผาลู่เลอนางเอกรับบทโดยหลิวโจฉิงเป็นแนวดราม่าโรแมนซ์เรื่องย่อก็คือนอนดึกแล้วบ่นเรื่องจบแย่ๆในนิยายแล้วหันมาเป็นนางเอกงั้นเหรอขณะที่ลู่จื้อหลิงกำลังจะวิ่งหนีเธอก็ถูกป๋อหวังพระเอกหนุ่มที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงขวางอยู่ที่มุมห้องเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Utterly Submit หรือยอมแพ้โดยสิ้นเชิงส่วนชื่อภาษาจีนคือเจ๋อตุ้ยเฉินฝูนางเอกรับบทโดยหานเจียหุยเป็นแนวคู่รักกลับมาคืนดีกันเรื่องย่อก็คือเจียงว่านจือและซีเหมือนหลี่เฉินเจ้าชายแห่งตระกูลนักวิจัยวิทยาศาสตร์มีความสัมพันธ์ลับๆกันทั้งคู่คบหากัน3 เดือนในวิทยาลัยก่อนจะเลิกรากันไป3 ปีเจียงว่านจือถูกบังคับให้แต่งงานกับเพลย์บอยของตระกูลฟู่เธอขับรถพาคู่มั่นและคนรักไปที่โรงแรมในคืนฝนตกแต่เธอไม่คาดคิดว่าชายผู้สูงศักดิ์ที่นั่งอยู่ในรถหรูที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์คืออดีตแฟนหนุ่มของเธอที่ถูกทิ้งเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือคู่มือสังคมจอมปลอมส่วนชื่อภาษาจีนคือเหว่ยหมิงเหวียนฮวนเชียนโฉเช่อนางเอกรับบทโดยจินจือเป็นแนวพระเอกเป็นฝ่ายสนับสนุนนางเอกฉลาดเรื่องย่อก็คือด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะหนีออกจากครอบครัวหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งจึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อแซงทำเป็นทายาทเพื่อเข้าแต่งงานกับเศรษฐีเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Dot On หรือคู่มือเอาชีวิตรอดในหนังสืออย่าตกหลุมรัก NPC ส่วนชื่อภาษาจีนคือชวนซูฉิวเซิงจื่อหนานฉิงวู่ตุ้ย NPC ต้งซินนางเอกรับบทโดยซุนเชียนสุมเป็นแนวนางเอกหลุดเข้าไปในนิยายเรื่องย่อก็คือซูซิงซิงนักเขียนออนไลน์ได้เดินทางเข้าสู่นิยายที่เธอเขียนขึ้นโดยบังเอิญและถูกผูกมัดด้วยระบบเธอต้องการให้ค่าความรักของพระเอกหลี่หยันเฉินลดลงเหลือติดลบ100ก่อนที่จะกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงซูซิงซิงทำตัวราวกับปีศาจตบหน้าหลี่หยันเฉินแต่กลับพบว่าค่าความรักที่หลี่หยันเฉินมีต่อเธอนั้นเต็มเปี่ยมซูซิงซิงตกใจมากที่พบว่าหลี่หยันเฉินมีตัวตนอื่นเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือสามีอบอุ่นยุค 80 ส่วนชื่อภาษาจีนคือชวนเต้าปาหลิงเจียสูย่วนเหล่ากงโย่หงเวินลานางเอกรับบทโดยหลิวหลานเกอเป็นแนวย้อนยุคเรื่องย่อก็คือถังจินเผื่อย้อนเวลากลับไปในช่วงปี 1980 จนกลายเป็นคนขี้เกียจและชอบก่อเรื่องเธอไม่เก่งอะไรเลยแถมยังไร้เหตุผลสุดๆมู่เหิงสามีของเธอต้องการหย่ากับเธอเริ่มต้นชีวิตได้ไม่ดีนักแต่มู่เหิงสามีขี้เหนียวกลับหล่อเหลามากแผนการบ้าๆที่จะจับตัวมู่เหิงจึงเริ่มต้นขึ้นเธอแซงทำเป็นความจำเสื่อมต่อสู้จีบเขาด้วยวิธีต่างๆมู่เหิงค่อยๆตกหลุมรักถังจินคนความจำเสื่อมคนนี้ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อนะเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือเก็บตัวตนที่ซ่อนอยู่ส่วนชื่อภาษาจีนคือ
หยินชิ่งหมายหมิงอู่เหนียนทาผิงจ่ายจ่ายนี่ฟงนางเอกรับบทโดยตงจื่อเหยือนเป็นแนววันไนท์สแตนด์เรื่องย่อก็คือนางเอกจับได้ว่าแฟนหนุ่มและเพื่อนสนิทนอกใจขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์เธอจากไปอย่างทุกข์ใจและไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลขณะเดียวกันเธอก็ให้กำเนิดลูกแฝด3จากการมีความสัมพันธ์แบบวันไนท์สแตนด์เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ You Are My Rose หรือคุณคือดอกกุหลาบของฉัน ส่วนชื่อภาษาจีนคือ等你在玫瑰盛开时นางเอกรับบทโดยกัวเจียหยู่เป็นแนวแต่งก่อนค่อยรัก เรื่องย่อก็คือเฉินโม่ผู้อำนวยการกองลาดตระเวนต้องห้าม แต่งงานกับซ่งจือยี่น้องสาวของเพื่อนสนิทที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและอยู่ในอาการโคม่าเพื่อปกป้องเธอ แต่ภายใต้การปกป้องนี้ กลับซ่อนเร้นความรักที่ซ่อนไว้ให้เธอ ด้วยความช่วยเหลือจากคดีลึกลับ และการชี้นำของเฉินโม่ซ่งจือยี่จึงได้ค้นพบความรู้สึกที่แท้จริงของตนเอง เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องแปลไทยคือ เลิกยุ่งกับสามีดีกว่าเลิกยุ่งกับตัวเอง ส่วนชื่อภาษาจีนคือจวนจือจิปู้รู้เจียเหล่ากงนางเอกรับบทโดยหยางหลัวเชียน เป็นแนวดราม่า เรื่องย่อก็คือ เมื่อหรวนหนิงเซี่ยและฟู่หลิงเฉิง เจ้านายของเธอมีความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนจนต้องตั้งครรภ์พวกเขาจึงแต่งงานกันเพื่อลูก ระหว่างการแต่งงานหรวนหนิงเซี่ยใช้เงินของสามีอย่างฟุ่มเฟือยและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ด้วยความไม่ชอบนิสัยเห็นแก่เงินของเธอ ฟู่หลิงเฉินจึงไม่เคยรู้สึกประทับใจภรรยาเลย จนกระทั่งฟู่หลิงเฉินถูกทิ้งจากครอบครัว เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับมาพึ่งพาภรรยา เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องแปลไทยคือ แม่บ้านหยูเหลียน ส่วนชื่อภาษาจีนคือปี้หนื่ยหยูเหลียน นางเอกรับบทโดยเปี๋ยหลิน เป็นแนวชิงไหวพริบ เรื่องย่อก็คือ ครอบครัวของเหวินหยูเหลียนถูกฆ่าตายตั้งแต่ยังเด็ก และถูกตระกูลชิงศัตรูรับไปเป็นสาวใช้ หลังจากอดทนมานาน10 ปี เธอจึงแอบเข้าไปในตระกูลเจ้าในฐานะสาวใช้เพื่อแก้แค้น และได้กลับมาพบกับเหมิงเจ้าเย่ คนรักในวัยเด็กอีกครั้ง ทั้งสองร่วมมือกันเผาทำลายหอบรรพบุรุษ สร้างความแตกแยกให้กับศัตรู และแสดงตั้งครรภ์เพื่อแย่งชิงอำนาจ ในที่สุด พวกเขาก็เปิดเผยหลักฐานการสมรู้ร่วมคิดระหว่างเจ้าเมืองเจ้าและตระกูลชิง เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Young General Your Wife Has Run Away Again หรือจอมพล เมียคุณหนีอีกแล้ว ส่วนชื่อภาษาจีนคือเช่าใช่หนีเหล่าผัว โย่เผาเลอะนางเอกรับบทโดยจินซือ เป็นแนวย้อนยุคดราม่า เรื่องย่อก็คือเด็กสาวคนหนึ่ง ถูกบังคับให้ช่วยชีวิตร้อยโทผู้ดุร้ายโดยการทำตัวเป็นคนรักของเขา นับจากนั้นเป็นต้นมา เขาก็ติดใจไม่สนว่าเธอเป็นคู่หมั่นของพี่ชายต่างมารดา เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องแปลไทยคือ รักใต้เมฆาส่วนชื่อภาษาจีนคืออ้ายจ้ายหยุนจือหนาน นางเอกรับบทโดยใบหยาเป็นแนวองค์กรแก้แค้น เรื่องย่อก็คือ หลินว่านทำงานลับในองค์กรค้ายาเสพติดเป็นเวลา3 ปี หลังจากกลับมาเธอได้รู้ว่าแฟนหนุ่มเซินซิงจื้อถูกฆ่าโดยสมาคม Black Gold Society ระหว่างปฏิบัติภารกิจลับ หลินว่านจึงตัดสินใจสมัครเข้าร่วมสมาคมดังกล่าวเพื่อปฏิบัติภารกิจลับ โดยสาบานว่าจะแก้แค้นให้แฟนหนุ่ม แต่กลับพบว่าแฟนหนุ่มของเธอกลายเป็นลูกเขยของหัวหน้าสมาคม เพราะความทรงจำถูกลบ เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Smoky Bones of Marriage หรือเสียงกระซิบแห่งงานแต่งงาน ส่วนชื่อภาษาจีนคือฮุนเซอร์แยนแยน นางเอกรับบทโดยหวังเก๋อเก๋อเป็นแนวรักที่ไม่เข้าใจกัน เรื่องย่อก็คือ หลังจากเรื่องอื้อฉาวของพ่อเธอแตกออก ซูเหยียนตัดสินใจหย่ากับเจ้านายจอมบงการที่เป็นคนจัดการเรื่องแต่งงาน แต่ไม่นานหลังจากนั้น เขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอกลับมาคืนดี เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Desires หรือกับดักนักล่า ส่วนชื่อภาษาจีนคือ
อิวเนียนฟึงจางนางเอกรับบทโดยจางชันเป็นแนวรักที่ไม่เข้าใจกัน เรื่องย่อก็คือ 5 ปีก่อน เจี้ยนเฉิงฉวยโอกาสจากความไม่พร้อมของหลิงซื่อจิน วางยาเขาและหลบหนี เธอสวมหน้ากากเพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริง แต่ก็ยังได้พบกับเขาอีกครั้ง เธอวางแผนที่จะหลบหนีอีกครั้ง แต่ไม่คาดคิดว่าคราวนี้เธอกลายเป็นเหยื่อของเขา เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องแปลไทยคือ อู่ถงฤดูใบไม้ร่วง ส่วนชื่อภาษาจีนคือ อู่ถงเฉินเย่นสัวชิงชิวนางเอกรับบทโดย ซุนหลูลู่ เป็นแนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ เรื่องย่อก็คือ ครอบครัวของเฉินชิงชิวถูกสังหารโดยนายพลหนุ่มซังปวยหวย และนางได้เข้าไปยังคฤหาสน์ของนายพลในฐานะนางสนมลำดับที่ 6 หาเร็มเต็มไปด้วยแผนการไร้กาศ เฉินชิงชิวจึงทำลายสถานการณ์ด้วยชีวิตของตนเอง และร่วมมือกับนายน้อยคนที่2ซังเหยียนผู้เสเพ จนในที่สุดก็สามารถกำจัดปีศาจร้ายได้ เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ God is a Girl หรือเธอไม่ดี ส่วนชื่อภาษาจีนคือท้าปู้กวยนางเอกรับบทโดย จัวอี เป็นแนวดราม่า เรื่องย่อก็คือ แม่ของเธอซึ่งมีทรัพย์สินมหาศาลกำลังจะแต่งงานใหม่กับผู้ช่วยของเธอ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ทรัพย์สินของเธอถูกแบ่งแยก ซูซี่ ดาราดังชาวฮ่องกงจึงรีบจ้างนักศึกษายากจนที่มีหน้าท้องเป็นมัดๆมาล่อลวงแม่ของเธอ และทำลายความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับผู้ช่วย เขาทำสำเร็จภายในเวลาไม่ถึงเดือน แต่เธอสูญเสียแม่ไป ซูซี่จะวางแผนอย่างไรต่อไป เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Fog Gang Manor หรือคฤหาสน์หมอก ส่วนชื่อภาษาจีนคือ อู้ก่างจวงเหยียน นางเอกรับบทโดย จูโฉเฉียเป็นแนวดราม่า เรื่องย่อก็คือ ซูว่านได้รับเชิญจากเพื่อนสนิทสมัยเรียนมหาวิทยาลัยให้ไปอยู่ที่คฤหาสน์ของคู่หมั่น ขณะที่ซูว่านกำลังหางาน เธอตกใจมากเมื่อเห็นว่าโจเซิงเหยียนคู่หมั่นของเพื่อนสนิทมีหน้าตาเหมือนกับชายที่ปรากฏตัวในฝันของเธออยู่ทุกที ความตึงเครียดทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อแรงดึงดูดระหว่างซูว่านและโจเซิงเหยียนเริ่มเด่นชัดขึ้น ความสัมพันธ์ของเธอกับโจเซิงเหยียนนั้นลึกซึ้งกว่าที่คิด เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ He should have shone brightly หรือเขาควรจะเปล่งประกายอย่างสดใส ส่วนชื่อภาษาจีนคือท่าเปิ่นไกกวางหมังว่อนจั่งนางเอกรับบทโดยซุยซืออีเป็นแนวพี่น้องบทบุญธรรม เรื่องย่อก็คือ ความสัมพันธ์พี่น้องอันบิดเบี้ยวในตระกูลฟู่ทำให้ความสัมพันธ์ที่ผิดปกติ และทำให้ความรู้สึกของบางคนแตกสลาย อุบัติเหตุทางรถยนต์และการสูญเสียความทรงจำกลายเป็นส่วนที่ทำให้เขาได้ฟื้นคืนความผูกพันในวัยเด็ก เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องแปลไทยคือ ฤดูร้อนอันยาวนานและฤดูใบไม้ผลิอันแผดเผา ส่วนชื่อภาษาจีนคือทาหยีเฟินชุนเหวินฉางช่านางเอกรับบทโดยจ้ายโจอีเป็นแนวสัมพันธ์ค่ำคืน เรื่องย่อก็คือซินจือเหยานักศึกษาแพทย์จากมหาลัยจิงหนานหนีออกจากคืนแต่งงานและได้พบกับศาสตราจารย์โจจีและมีสัมพันธ์โดยไม่คาดคิด หลังจากตั้งครรภ์ทั้งคู่ก็ตกลงแต่งงานกัน จากครูและศิษย์สู่สามีภรรยา จากความรับผิดชอบสู่ความรักที่ลึกซึ้ง เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องแปลไทยคือ ผู้อ่อนโยน ส่วนชื่อภาษาจีนคือ ชื่อเย่เวินโหรนางเอกรับบทโดยใจอี้หญิง เป็นแนวดราม่าโรแมนซ์ เรื่องย่อก็คือ เมื่ออายุ 18 ปี แม่ของสื่อซิ่งเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า บิดาของเธอบังคับให้ควักหัวใจของเธอออกมา เพื่อช่วยชีวิตลูกเลี้ยง เธอจึงหนีไปยังหมู่บ้านบนภูเขาเพื่อตามหาคุณยาย เธอได้พบกับหวนซุน ช่างศักดิ์วัย 26 ปี ซึ่งกลายเป็นคนดูแลและปกป้องเธอ หลังจากสอบเข้ามหาวิทยาลัย เธอวางแผนที่จะสารภาพรักกับหวนซุน แต่เขากลับติดอยู่ในโคลนถล่มและหายตัวไป สุยซิ่งจึงหันไปศึกษาธรณีวิทยาเพื่อตามหาเขา